หงเพลิงกำเนิดจากความตายนี่คือสงครามเวทมนต์ครั้งสุดท้ายเส้นทางสู่ยอดเขาพันดาวเพื่อตามหาดาวจักรพรรดิจะยากลำบากแค่ไหนเจ้าชายผู้พัดพรากจะกอบกู้และช่วยเหลือบ้านเมืองของเขาได้หรือไม่เรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวบทสรุปสงครามสิงธาตุกำเนิดหงเพลิงพิชิตมารครับณดินแดนที่เต็มไปด้วยพลังแห่งเวทมนต์อาจารย์ฟู่ได้พาเจ้าชายหลี่เฟยเดินทางออกจากเมืองมรกตไปไกลหลายวันหลายคืนในที่สุดท่านก็เดินทางมาถึงป่าไผ่แห่งม่านหมอกป่าไผ่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบและมีเวทมนต์ป้องกันศัตรูที่อาจารย์ฟู่ได้สร้างขึ้นท่านสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันหมู่บ้านเล็กๆและสำนักฝึกนักรบและนักเวทลับๆของตนเองซึ่งต่อไปนี้เจ้าชายหลี่เฟยจะอยู่และเติบโตในสำนักแห่งนี้จนกว่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมที่เขาจะได้กลับไปยังเมืองมรกตบ้านเกิดของตนเองแต่หลี่เฟยจะไม่ได้เติบโตไปเพียงลำพังครับเพราะอาจารย์ฟู่ยังได้เลี้ยงดูเด็กทารกหญิงกำพร้าคนหนึ่งเอาไว้ด้วยเธอมีชื่อว่าเหมยหลิงเด็กหญิงผู้มีพลังธาตุไฟที่อาจารย์ฟู่ได้ไปพบกลางกองไฟในสงครามเจ้าชายหลี่เฟยเนี่ยนะครับถูกเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับเหมยหลิงในสำนักป่าไผ่ม่านหมอกโดยที่เหมยหลิงและทุกๆคนในสำนักไม่รู้เลยว่าหลี่เฟยคือเจ้าชายแห่งเมืองมรกตผู้ที่ชะตาลิขิตให้ครอบครองดาวจักรพรรดิอาจารย์ฟู่ยังคงปกปิดความจริงเรื่องนี้เอาไว้แม้แต่ตัวหลี่เฟยเองก็ยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตนเองเป็นใครมาจากไหนกระทั่งหลี่เฟยเติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มรูปงามจิตใจดีและกล้าหาญเขามีพรสวรรค์ในการควบคุมพลังธาตุลมเหมือนกับแม่ในขณะที่เหมยหลิงก็เติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวที่งดงามเด็ดเดียวและทะเยอทะยานพลังธาตุไฟของเธอนั้นแข็งแกร่งจนเป็นที่เลื่องลือในสำนักอาจารย์ฟู่เนี่ยฝึกฝนทั้งคู่อย่างเข้มงวดทุกวันสอนวิชาควบคุมพลังจากภายในสู่ภายนอกให้พวกเขาได้ผ่านด่านทดสอบที่ยากลำบากมากมายอยู่เสมอจนเวลาล่วงเลยผ่านไป15 ปีความรู้สึกของเหมยหลิงที่มีต่อหลี่เฟยก็เปลี่ยนไปเธอไม่ได้มองเขาเป็นเพียงเพื่อนหรือพี่น้องร่วมสำนักเท่านั้นแต่กลับรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่หลี่เฟยยิ้มให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ฝึกการต่อสู้ร่วมกันจนสุดท้ายเหมยหลิงก็ตกหลุมรักหลี่เฟยอย่างลึกซึ้งแต่หลี่เฟยเนี่ยกลับไม่ได้สังเกตเห็นถึงความรู้สึกของเหมยหลิงเลยเขายังคงปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับพี่น้องคนหนึ่งเสมอกระทั่งเวลาผ่านเลยไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วงของปีต่อมาเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นเมื่อหญิงสาวธาตุน้ำผู้หนึ่งเดินทางมาถึงสำนักป่าไผ่ม่านหมอกพร้อมกับอาจารย์ฟู่เธอนั้นนะครับมีชื่อว่าซ่านอีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับหลี่เฟยและเหมยหลิงซึ่งซ่านอีนั้นเป็นหญิงสาวที่อพยพหลบหนีมาจากสงครามระหว่างเมืองทับทิมกับเมืองมรกตที่ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า15 ปีแล้วซ่านอีอ้างว่าครอบครัวของเธอเป็นนักรบต่างเมืองที่เข้ามาร่วมทัพกับเมืองทับทิมแต่บัดนี้พวกเขาได้เสียชีวิตในสงครามหมดแล้วเธอจึงหนีออกมาหาที่หลบภัยกระทั่งได้มาพบกับอาจารย์ฟู่ซึ่งอาจารย์ฟู่ได้มองลึกเข้าไปในดวงตาของซ่านอีและได้เห็นพลังอันแข็งแกร่งที่ซุกซ่อนภายในตัวของเธอท่านจึงตัดสินใจพาซ่านอีเข้ามาฝึกเป็นนักรบในสำนักหลี่เฟยผู้เป็นมิตรกับทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับที่ได้มีเพื่อนใหม่เพิ่มเขารีบอาสาพาซ่านอีเที่ยวชมสำนักแนะนำให้รู้จักกับเหมยหลิงและเพื่อนคนอื่นๆแต่เหมยหลิงเนี่ยกลับเฉยชาและดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับซ่านอีสักเท่าไหร่นักแต่ทั้ง3ก็ยังคงหมั่นฝึกฝนวิชาจากอาจารย์ฟู่ร่วมกันอย่างเต็มที่ทุกวันแต่ยิ่งเวลาผ่านไปหลี่เฟยกลับรู้สึกชื่นชอบซ่านอีมากขึ้นเขาพยายามเข้าหาและพูดคุยกับเธอจนกระทั่งทั้งสองสนิทสนมกันมากและมักจะแอบไปฝึกฝนพลังและแลกเปลี่ยนเทคนิคการควบคุมธาตุด้วยกันอยู่พูดคุยกันจนดึกดื่นแทบทุกวันความรู้สึกพิเศษจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งสองแต่หลี่เฟยเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะสารภาพความในใจสักทีจนวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเหมยหลิงผู้ที่เป็นเสมือนเพื่อนสนิทที่สามารถเล่าให้ฟังและปรึกษาได้ทุกเรื่องแต่ทว่าคำสารภาพนี้เองล่ะครับกลับทำร้ายจิตใจของเหมยหลิงอย่างรุนแรง
แต่เหมยหลิงเนี่ยก็ยังคงปิดบังความเจ็บปวดเอาไว้ยังคงไม่ยอมบอกให้ใครได้รู้ถึงความต้องการลึกๆในใจของเธอโดยหารู้ไม่ว่าการเก็บกดความรู้สึกเอาไว้แบบนี้มันกลับทำให้ความอิจฉาต่อซ่านอี้พุ่งพล่านขึ้นในจิตใจความรักที่ผิดหวังทำให้เหมยหลิงปรารถนาที่จะให้หลี่เฟยเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวผ่านไปวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งคืนหนึ่งเหมยหลิงก็ไม่อาจจะทนเห็นหลี่เฟยและซ่านอี้ใกล้ชิดกันได้อีกเธอจึงตัดสินใจแอบเข้าไปในหอตำราต้องห้ามของอาจารย์ฟู่ซึ่งเป็นที่เก็บตำราเวทมนต์โบราณที่อันตรายเอาไว้และที่นั่นเองล่ะครับเหมยหลิงได้พบกับเวทมนต์ที่มีชื่อว่าดาราสีน้ำเงินมันมีอิทธิฤทธิ์ในการควบคุมจิตใจและความรู้สึกของผู้อื่นได้และยังทำให้ผู้ที่ถูกคาถาตกหลุมรักผู้ที่ร่ายคาถาได้อย่างไม่มีเงื่อนไขเหมยหลิงเนี่ยนะครับตัดสินใจจะใช้เวทมนต์ดาราสีน้ำเงินกับหลี่เฟยทันทีเธอใช้เวลาเตรียมการอยู่หลายวันจนกระทั่งในคืนเดือนเพ็ญเหมยหลิงก็หลอกล่อหลี่เฟยให้มาดื่มชาที่ริมทะเลสาบก่อนจะผสมน้ำยาเวทมนต์ลงไปในชาของเขาและก็ร่ายคาถาทันทีที่หลี่เฟยดื่มชาจนหมดสายตาที่เขามองเหมยหลิงก็เปลี่ยนไปมันเต็มไปด้วยความหลงไหลเขาบอกรักและสวมกอดหญิงสาวตรงหน้าอย่างไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้เองแหละครับมันทำให้เหมยหลิงมีความสุขมากๆเธอคิดว่าแผนการของเธอเนี่ยมันได้สำเร็จลงแล้วโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเวทมนต์นี้มันมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงมากเพียงใดเพราะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับหลี่เฟยก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลียอย่างรุนแรงพลังธาตุลมของเขาอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องเหมยหลิงตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากเธอรีบกลับไปอ่านตำราอีกครั้งและพบว่าเวทมนต์ดาราสีน้ำเงินนี้มันจะดูดพลังชีวิตของผู้ที่ถูกคาถาอย่างต่อเนื่องและวิธีแก้เนี่ยมีเพียงทางเดียวเท่านั้นคือผู้ที่ต้องมนต์จะต้องได้รับพลังที่แข็งแกร่งหล่อเลี้ยงเท่านั้นเหมยหลิงเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าเธอจะต้องทำยังไงดีเพราะแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่มีพลังมากแต่ก็ไม่มากพอที่จะเยียวยาพลังเวทมนต์ดาราสีน้ำเงินได้และทันใดนั้นเองล่ะครับเหมยหลิงก็นึกถึงดาวจักรพรรดิบนเขาพันดาวขึ้นมาเธอได้รับรู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าผู้ที่ครอบครองมันจะสามารถได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่การจะขึ้นไปยังเขาพันดาวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายมันถูกปกป้องเอาไว้อย่างดีจากพลังธรรมชาติและเทพมังกรวารีแต่เหมยหลิงเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับเธอตัดสินใจวางแผนที่จะพาหลี่เฟยหนีออกจากสำนักในค่ำคืนนั้นแล้วมุ่งหน้าไปยังเขาพันดาวทันทีซึ่งการเดินทางสู่ยอดเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนานหลายวันกว่าที่ทั้งสองจะลัดเลาะมาตามเส้นทางลับที่อาจารย์ฟู่เคยบอกเล่าเอาไว้จนมาถึงตีนเขาพันดาวได้สำเร็จแต่หนทางข้างหน้านั้นเหมยหลิงจะต้องพาหลี่เฟยผ่านด่านอันตรายทั้ง4ด่านตามตำนานซึ่งด่านแรกก็คือกำแพงน้ำที่พุ่งขึ้นสูงหลาย10 เมตรเหมยหลิงจึงใช้พลังไฟอันร้อนแรงของเธอระเหยน้ำจนเป็นช่องให้ทั้งคู่สามารถเดินผ่านไปจนถึงด่านที่2ได้ซึ่งมันก็คือหุบเขาดินทะลุสถานที่ที่พื้นดินสามารถเปลี่ยนแปลงและยุบตัวลงได้ทุกเมื่อเหมยหลิงจึงใช้ความร้อนจากพลังธาตุไฟของเธอเผาจนพื้นดินละลายและแข็งตัวกลายเป็นเส้นทางเดินที่ปลอดภัยจนสามารถเดินข้ามไปยังด่านที่3ได้สำเร็จนั่นก็คือลำน้ำลาวาแม่น้ำเดือดพล่านที่ไหลผ่านเทือกเขาแต่ด่านนี้นะครับเหมยหลิงสามารถที่จะผ่านไปได้อย่างง่ายดายด้วยการบังคับไฟให้เย็นลงเกิดผลึกแข็งขึ้นเป็นจุดๆพอที่จะให้ทั้งสองสามารถเดินข้ามผ่านไปได้จนมาถึงด่านสุดท้ายนั่นก็คือพายุสายฟ้าลมพายุที่พัดกระหน่ำบนเส้นทางสู่ยอดเขาแต่หลี่เฟยที่แม้จะอ่อนกำลังและตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักเขาก็ยังพอมีสติช่วยใช้พลังลมที่พอมีเหลืออยู่คอยต้านพายุที่รุนแรงให้อ่อนกำลังลงพอที่จะให้ทั้งสองสามารถเดินผ่านไปได้สำเร็จแต่การใช้พลังครั้งนี้นะครับทำให้หลี่เฟยเนี่ยอ่อนแรงลงอย่างมากเหมยหลิงจึงต้องแบกหลี่เฟยให้ขึ้นไปถึงยอดเขาพันดาวให้เร็วที่สุดและบนยอดเขานั่นเองล่ะครับผมมีลานหินกว้างที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลนตรงกลางมีแท่นหินโบราณสลักลวดลายมังกรเอาไว้อย่างงดงามและก็มีลูกแก้วสีทองเปล่งประกายวาววับอยู่ด้วยซึ่งมันก็คือดาวจักรพรรดิ
การเดินทางอันยาวนานและการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆทำให้หลี่เฟยและเหมยหลิงต้องอ่อนแรงอย่างมากเหมยหลิงพยายามพยุงหลี่เฟยที่แทบจะไม่รู้สึกตัวให้เดินเข้าไปใกล้ๆแท่นหินและทันใดนั้นเองล่ะครับน้ำค้างรอบๆตัวของพวกเขาก็ค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นรูปร่างของมังกรยักษ์สีครามซึ่งนั่นก็คือเทพมังกรวารีมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาพันดาวเทพมังกรวารีเนี่ยนะครับต่อว่าถึงการกระทำอันชั่วร้ายของเหมยหลิงที่ใช้เวทมนต์ดำกับเจ้าชายแห่งเมืองมรกตและแม้ว่าหลี่เฟยจะเป็นผู้ครอบครองดาวจักรพรรดิตามชะตาฟ้าลิขิตแล้วก็ตามแต่ตอนนี้เทพมังกรวารีก็ไม่อาจจะให้ดาวจักรพรรดิแก่เขาได้ด้วยเหตุที่ว่าเวทมนต์ดำกำลังครอบงำเขาอยู่ซึ่งมันอาจจะทำให้ความชั่วร้ายแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองมรกตได้เหมยหลิงจึงได้แต่มองหน้าชายอันเป็นที่รักและไตร่ตรองเรื่องนี้เธอไม่รู้แล้วนะครับว่าจะช่วยเขาได้ยังไงเมื่อนึกหาหนทางไม่ออกเหมยหลิงจึงตัดสินใจขัดคำสั่งเทพมังกรวารีรวบรวมพลังภายในทั้งหมดของเธอแล้วเข้าไปต่อกรกับเทพมังกรแน่นอนครับว่าเหมยหลิงที่อ่อนแรงและมีพลังห่างชั้นจากเทพมังกรวารีมากก็ไม่อาจจะต่อกรกับเทพมังกรวารีได้เลยเธอถูกคลื่นน้ำของเทพมังกรกลืนกินทั้งตัวจนไฟในตัวของเธอมอดดับและถูกกักขังเอาไว้ในลูกแก้วน้ำขณะที่เหมยหลิงกำลังอ่อนแรงที่สุดหลี่เฟยที่เห็นดังนั้นก็รีบใช้พลังลมตัดคลื่นน้ำจนแตกและปลดปล่อยเหมยหลิงให้เป็นอิสระตอนนี้นะครับทั้งคู่ต่างก็อ่อนแรงมากไม่เหลือกำลังที่จะต่อสู้อีกแล้วเหมยหลิงได้แต่นอนร่ำให้เสียงสะอึกสะอื้นอันแผ่วเบาของเธอมันกลับเต็มไปด้วยความปวดร้าวลมหายใจของทั้งสองรวยรินและใกล้จะดับสูญลงทุกขณะตอนนั้นเองล่ะครับเทพมังกรวารีก็แสดงความเมตตาพูดสอนกับเหมยหลิงว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เจ้าคิดนักมันไม่ใช่แค่การครอบครองแต่คือความปรารถนาที่จะได้เห็นคนรักมีความสุขแม้ในวันนี้เขาจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเราก็ตามเหมยหลิงเนี่ยนะครับเงยหน้าขึ้นมองอย่างสิ้นหวังในขณะที่เธอกำลังจะสิ้นใจเหมยหลิงตัดสินใจระเบิดพลังธาตุของตนเองเพื่อให้มนดาราสีน้ำเงินได้สูบกินแล้วก็ปลดปล่อยหลี่เฟยให้เป็นอิสระธาตุไฟอันมหาศาลในตัวของเธอเนี่ยนะครับถูกมนต์ดำสูบกินอย่างต่อเนื่องจนหมดแล้วเหมยหลิงก็ค่อยๆหลับตาและหมดลมหายใจไปและไม่นานนักหลี่เฟยก็ได้สติและพลังกลับมาเขาเห็นร่างไร้วิญญาณของเหมยหลิงนอนนิ่งอยู่กับพื้นต่อหน้าเทพมังกรวารีสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ก็คือกำลังนั่งดื่มชากับเธอหลี่เฟยเนี่ยไม่รอช้าครับรีบพุ่งเข้าไปโจมตีเทพมังกรวารีเพื่อปกป้องร่างของเพื่อนรักเพราะเขาคิดว่าเทพมังกรวารีนั้นเป็นต้นเหตุให้เพื่อนต้องตายแต่พลังของหลี่เฟยก็ไม่อาจจะทำอะไรเทพมังกรวารีได้เทพมังกรวารีจึงรัดร่างของเขาแล้วทำให้เขานิมิตเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อหลี่เฟยเข้าใจทุกอย่างแล้วเขาก็ถึงกับเข่าซุดลงไปกับพื้นความรักและความผูกพันของเขาและเธอไม่สามารถทำให้หลี่เฟยรู้สึกโกรธหรือเกลียดเหมยหลิงได้เลยหลี่เฟยพยายามร้องไห้อ้อนวอนต่อเทพมังกรวารีให้เมตตาคืนชีวิตให้แก่เหมยหลิงแต่เทพมังกรวารีก็ตอบชัดเจนว่าทุกอย่างที่มันผ่านไปแล้วไม่อาจจะย้อนกลับคืนได้มีแค่การเริ่มต้นใหม่และก้าวต่อไปข้างหน้าเท่านั้นหลี่เฟยเนี่ยนะครับได้แต่นั่งนิ่งน้ำตาไหลอาบสองแก้มและหยดลงไปยังร่างไร้วิญญาณของเหมยหลิงทันใดนั้นล่ะครับดาวจักรพรรดิก็เปล่งแสงก่อนจะสลายกลายเป็นละอองสีทองไหลเวียนอยู่รอบๆและไหลผ่านเข้าไปในร่างของเหมยหลิงและหลี่เฟยก่อนที่ร่างของเหมยหลิงจะค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นหงส์เพลิงขนสีแดงเพลิงและกลับมามีลมหายใจอีกครั้งนี่คือชีวิตใหม่ของเหมยหลิงหลี่เฟยเนี่ยตื่นเต้นและดีใจมากเลยนะครับรีบเข้าไปกอดหงส์เพลิงทันทีเทพมังกรวารีก็กล่าวกับทั้งคู่ว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จักรพรรดิจะกลับบ้านและยุติสงครามเจ้าคือผู้ถูกเลือกจงกลับไปยังเมืองมรกตเพื่อตามหาตัวตนที่แท้จริงของเจ้าและยุติสงครามคืนความสงบสุขให้กับแผ่นดินนี้
เมื่อสิ้นเสียงแล้วเทพมังกรวารีก็หายไปพร้อมกับละอองแสงของดาวจักรพรรดิก่อนจะไหลมารวมกันกลายเป็นสร้อยที่อยู่ในคอของหลี่เฟยแม้จะมีความสงสัยอยู่บ้างนะครับแต่หลี่เฟยก็ไม่รอช้าขึ้นขี่หงเพลิงบินลงจากยอดเขาพันดาวกลับไปสู่สำนักป่าไผ่ม่านหมอกทันทีทุกคนในสำนักเนี่ยต่างตื่นตาตื่นใจกับการปรากฏตัวของหลี่เฟยและหงเพลิงมากเลยนะครับอาจารย์ฟู่ที่ได้เห็นดังนั้นก็รู้ทันทีว่าคำทำนายในอดีตที่เขาเฝ้ารอมันเกิดขึ้นจริงแล้วหลี่เฟยเนี่ยเล่าทุกอย่างให้อาจารย์ฟู่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและบอกว่าเขาได้รับภารกิจจากเทพมังกรวารีให้กลับไปยุติสงครามที่เมืองมรกตอาจารย์ฟู่เนี่ยก็ไม่รอช้าครับเร่งรวบรวมนักรบทั้งหมดที่เขาฝึกฝนเอาไว้เพื่อรอคอยวันนี้มาถึงแล้วออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองมรกตทันทีแต่ระหว่างทางนั้นนะครับซ่านอีกลับมีอาการที่กระวนกระวายใจและมีท่าทีแปลกๆหลี่เฟยจึงพยายามที่จะพูดคุยกับเธอบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายหากได้แช่เท้าในแม่น้ำก็คงจะดีขึ้นเมื่อได้ยินดังนั้นหลี่เฟยก็ขอแยกตัวออกจากขบวนชั่วคราวเพื่อพาซ่านอีแวะไปที่ลำธารใกล้ๆแต่ทว่าจู่ๆเนี่ยนะครับแก๊งพยัคฆ์ดำก็กระโจนเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวและซ่านอีก็ชิงเอาดาวจักรพรรดิไปจากคอของหลี่เฟยทันทีซึ่งแท้ที่จริงแล้วซ่านอีก็คือสายลับของแก๊งพยัคฆ์ดำที่มาทำภารกิจสร้างความไว้ใจเพื่อรอชิงดาวจักรพรรดิแม้ในใจลึกๆของซ่านอีเนี่ยจะรู้สึกผิดแต่ภารกิจของเธอนั้นก็สำคัญเพราะว่าครอบครัวของเธอนั้นถูกจับเป็นตัวประกันเอาไว้ที่เมืองทับทิมหลี่เฟยที่ไม่รู้เหตุผลของซ่านอีเขาก็ได้แต่โกรธและเสียใจมากที่เห็นว่าซ่านอีนั้นทรยศต่อตนและทุกคนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่มองซ่านอีวิ่งหลบหนีไปเพราะต้องรับมือต่อสู้กับแก๊งพยัคฆ์ดำแต่ว่าซ่านอีนั้นก็ไม่อาจจะพ้นสายตาของหงเพลิงได้ครับทุกคนหงเพลิงเนี่ยรีบบินไปดักหน้าซ่านอีและเกิดการต่อสู้ระหว่างน้ำกับไฟขึ้นจนเกิดเป็นไอหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งป่าแต่พลังไฟในตัวของหงเพลิงนั้นแข็งแกร่งกว่ามากสุดท้ายซ่านอีก็พ่ายแพ้ถูกชิงเอาดาวจักรพรรดิคืนไปได้แม้ซ่านอีจะหมดหนทางต่อสู้แล้วแต่หงเพลิงก็ไม่คิดจะทำร้ายเธอเพราะหงเพลิงเนี่ยรู้ดีว่าซ่านอีนั้นรักหลี่เฟยอย่างแท้จริงหงเพลิงจึงบอกให้ซ่านอีกลับไปรอที่สำนักพร้อมกับสัญญาว่าเมื่อชนะสงครามได้แล้วจะไปช่วยพ่อกับแม่ของเธอกลับมาเองเมื่อพูดจบแล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไปหงเพลิงนำดาวจักรพรรดิกลับมาคืนให้หลี่เฟยที่ตอนนี้หลี่เฟยและอาจารย์ฟู่พร้อมด้วยเหล่านักรบทั้งหลายก็สามารถจัดการกับแก๊งพยัคฆ์ดำจนราบคาบแล้วหลี่เฟยจึงเร่งนำทุกคนมุ่งตรงสู่เมืองมรกตทันทีแม้ในใจตอนนี้จะเสียใจมากที่ถูกซ่านอีหลอกก็ตามไม่นานนักทุกคนจากสำนักป่าไผ่ม่านหมอกก็มาถึงเมืองมรกตพวกเขาได้พบกับสภาพบ้านเมืองที่ถูกโจมตีจนเสียหายอย่างหนักผู้คนล้มตายจำนวนมากเศษซากของกำแพงมหาภพอันแข็งแกร่งก็ถูกพังทลายลงไม่เหลือชิ้นดีแล้วพระนางซิงหลีจักรพรรดินีก็กำลังพยายามนำกองทัพต้านทัพศัตรูเอาไว้อย่างเต็มที่ตอนนั้นล่ะครับหลี่เฟยหงเพลิงและกองทัพของอาจารย์ฟู่ก็รีบเข้าไปสมทบกับกองทัพของเมืองมรกตดาวจักรพรรดิที่คอของเจ้าชายส่องแสงเจิดจ้าปลดปล่อยพลังทำลายล้างทุกอาคมของศัตรูชาวเมืองมรกตที่ได้เห็นเนี่ยต่างก็ดีใจอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นผู้ที่ครอบครองดาวจักรพรรดิกลับมาแล้วและคนที่ดีใจที่สุดก็คือพระนางซิงหลีมารดาผู้ให้กำเนิดหลี่เฟยนั่นเองแหละครับฝ่ายเมืองทับทิมเมื่อพระเจ้าฉีหลงรู้ว่าดาวจักรพรรดิตกอยู่ในมือของคนอื่นแล้วเขาก็โกรธมากสั่งทัพใหญ่โจมตีอย่างบ้าคลั่งแม้ตอนนี้เมืองมรกตจะมีคนน้อยกว่ามากก็ตามแต่ด้วยอำนาจของดาวจักรพรรดิและพลังไฟของหงเพลิงก็ทำให้พวกเขาสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบได้ในที่สุดและตอนนี้เองล่ะครับพระเจ้าฉีหลงก็เริ่มหวั่นใจแล้วว่าเขาจะแพ้สงครามเขาจึงเริ่มต้นใช้เวทมนต์ต้องห้ามสร้างมังกรไฟขนาดใหญ่ให้พุ่งเข้าไปโจมตีหลี่เฟยแต่ทว่าหลี่เฟยก็ได้ใช้พลังธาตุลมสร้างพายุอันรุนแรงพัดนำพาให้เจ้ามังกรไฟหันกลับไปหาพระเจ้าฉีหลงแ
ม้พระเจ้าฉีหลงจะพยายามป้องกันอย่างเต็มที่แล้วก็ตามนะครับแต่มันก็ไม่สำเร็จสุดท้ายพระเจ้าฉีหลงก็ถูกไฟของตัวเองเผาร่างจนแหลกสลายไปในที่สุดสงครามอันยาวนานจึงจบสิ้นลงเมืองทับทิมจำเป็นต้องยอมแพ้เมื่อขาดผู้นำหลี่เฟยประกาศต่อทุกคนว่าเขาคือผู้ที่ครอบครองดาวจักรพรรดิไม่ว่าผู้รุกรานจะมาจากเมืองใดขอให้ถอยกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองและอย่าได้คิดมาช่วงชิงมันอีกและก็อย่ามารุกรานเมืองมรกตอีกและเขาเองก็จะไม่ไปรุกรานเมืองอื่นเช่นกันสิ้นสุดคำประกาศของหลี่เฟยคนทั้งหลายในสนามรบก็ส่งเสียงโห่ร้องแสดงความนับถือต่อเจ้าชายดังกึกก้องไปทั่วทั้งแผ่นดินนับจากนั้นล่ะครับเมืองมรกตและอาณาจักรอันหยางก็เข้าสู่การฟื้นฟูต่อไปอีกยาวนานหลายเดือนความช่วยเหลือจากผู้ครอบครองดาวจักรพรรดิถูกส่งออกไปให้กับทุกๆคนอย่างเท่าเทียมฝ่ายเมืองทับทิมราชวงศ์ของพระเจ้าฉีหลงก็ได้สิ้นสุดลงและได้รับการปกครองโดยสภาที่ประกอบไปด้วยขุนนางที่ยุติธรรมหลี่เฟยก็ได้อยู่ที่บ้านเกิดกับพระนางซิงหลีผู้ที่เป็นมารดาอย่างมีความสุขหลังจากที่ต้องพัดพรากจากกันตั้งแต่เกิดแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับหลี่เฟยก็ยังคงไม่ลืมซ่านอีหญิงที่ตนหลงรักเขายังคงเป็นห่วงและสงสัยว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนซ่านอีเองก็ได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองทับทิมพร้อมกับครอบครัวที่ถูกปลดปล่อยแล้วและเธอเองก็ยังคงคิดถึงหลี่เฟยอยู่เสมอด้วยแต่ด้วยความผิดที่เธอทรยศต่อความเชื่อใจของหลี่เฟยทำให้ซ่านอีเนี่ยไม่กล้าที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับชายอันเป็นที่รักอีกจนกระทั่งวันหนึ่งครับผมซ่านอีก็ได้รับความช่วยเหลือจากหงเพลิงเหมยหลิงที่บินข้ามผืนแผ่นดินมายังเมืองทับทิมเพื่อช่วยให้ซ่านอีได้กลับไปหาหลี่เฟยและขอโทษเขาเพราะหงเพลิงเหมยหลิงเนี่ยเชื่อว่าหลี่เฟยจะให้อภัยและตอบรับความรู้สึกที่ดีของซ่านอีอย่างแน่นอนคำขอของหงเพิงเหมยหลิงเนี่ยแหละครับทำให้ซ่านอีตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าเมืองมรกตอีกครั้งเข้าไปหาหลี่เฟยสารภาพเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกับความรู้สึกที่เธอมีต่อเจ้าชายและเมื่อหลี่เฟยได้รู้ความจริงของต้นเหตุความทรยศแล้วและได้รู้ว่าความรักของซ่านอีนั้นไม่ใช่เรื่องหลอกลวงเขาก็ให้อภัยไม่คิดโกรธแค้นเธออีกซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับเรื่องราวของพวกเขาทั้งสองเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญเลยแต่มันถูกกำหนดเอาไว้แบบนี้เพราะหลี่เฟยนั้นก็คือพระเจ้าหยวนเฟยส่วนซ่านอีก็คือนางหยูคู่รักข้ามภพข้ามชาติที่ได้มาสมหวังและได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในอีก500 ปีนั่นเองและไม่นานครับหลังจากที่หลี่เฟยได้ขึ้นครองราชย์ซ่านอีก็ได้ขึ้นเป็นราชินีอยู่เคียงข้างกันโดยมีหงเพลิงเหมยหลิงคอยเฝ้าดูอยู่เหนือท้องฟ้าตลอดเวลาและหงเพลิงเหมยหลิงเนี่ยก็ได้ค้นพบแล้วว่าเธอนั้นมีความสุขและสงบยิ่งกว่าเมื่อได้เห็นคนรักของเธอมีความสุขนับแต่นั้นล่ะครับเมืองมรกตก็สงบสุขร่มเย็นหลี่เฟยปกครองประชาชนด้วยคุณธรรมแต่เพื่อจะป้องกันไม่ให้มีใครมาแย่งชิงพลังจากดาวจักรพรรดิและมารุกรานความสงบของบ้านเมืองอีกหลี่เฟยจึงตัดสินใจมอบดาวจักรพรรดิให้หงเพลิงเหมยหลิงนำกลับไปประดิษฐานไว้บนยอดเขาพันดาวและก็มอบหมายภารกิจให้หงเพลิงเป็นผู้พิทักษ์ดาวจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่สืบต่อไปตราบชั่วฟ้าดินสลายครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวบทสรุปของจักรพรรดิพันดาวที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย